ร้อนมากดิเฮียสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun Fact Friday with ฟ้ารายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจแต่รู้ไว้ก็ดีพร้อมกับดูนี่แต่งหน้าไปด้วยสำหรับเรื่องราวที่จะพูดในวันนี้นะมันค่อนข้างที่จะดาร์กใครที่ทนเรื่องฆาตกรรมอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยกดออกไปก่อนไม่แนะนำให้ดูนะคะฆาตกรคนนี้เนี่ยจะใช้ Twitter เป็นเครื่องมือในการหาเหยื่อหายังไงและเหยื่อของเขาเป็นคนแบบไหนไปฟังกันเลยค่ะฆาตกรคนนี้มีชื่อว่าทาคาฮิโร่ ชิราอิชิ เกิดในวันที่ 9 ตุลาคม ปี 1990 ที่เมืองคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น ช่วงเวลาที่เขาก่อคดีก็เป็นช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม ปี 2017 เหยื่อมีทั้งหมด 9 รายด้วยกัน มาดูชีวิตของทาคาฮิโร่ก่อนที่จะเกิดคดีความขึ้นดีกว่า ทาคาฮิโร่ในวัย 27 ปีอยู่ในสภาพที่ตกงาน พ่อแม่หย่าร้าง และเขาเองเนี่ยก็ถูกควบคุมพฤติกรรมโดยตำรวจด้วยข้อหาค้าประเวณีคือนางไม่ได้ขายเองนะนางเป็นอารมณ์แบบผู้จัดหาทาคาฮิโร่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในเมืองซามะห่างจากกรุงโตเกียวประมาณ30นาทีนางเนี่ยเป็นคนเก็บตัวแล้วก็เป็นคนเงียบๆและด้วยความที่นางโดนจำกัดบริเวณโดยตำรวจนางก็เลยใช้เวลาส่วนมากเนี่ยสิงอยู่ใน Twitter ไถดูนู่นดูนี่โดยเฉพาะ hashtag suicide หรือ hashtag ฆ่าตัวตายทาคาฮิโร่เนี่ยเริ่มหลงไหลในชีวิตของผู้คนที่อยากจะฆ่าตัวตายเขาก็ตามอ่านชีวิตของผู้คนเหล่านั้นตาม Twitter จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้ชักชวนผู้คนเหล่านั้นเนี่ยมาฆ่าตัวตายที่บ้านของเขาแล้วก็อ้างเหตุผลสารพัดว่าเขาอยากจะช่วยให้มันง่ายขึ้นหรือเขาอยากจะช่วยกล่อมไม่ให้ฆ่าตัวตายหรือแม้กระทั่งอยากจะศึกษาขั้นตอนการฆ่าตัวตายซึ่งณเวลานั้นนะมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดหรอกว่ามีกี่คนบ้างที่ตอบรับมาฆ่าตัวตายที่ห้องของเขาจนกระทั่งเข้าสู่เดือนตุลาคมปี 2017 คดีที่ทำให้เขาถูกจับตัวได้เนี่ยคือคดีของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอโกะ ทามุระ วัย 23 ปี ไอโกะได้หายตัวไปจากบ้านของเธอในย่านกรุงโตเกียว พี่ชายของเธอเป็นห่วงมากก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้กับตำรวจ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรคืบหน้า พี่ชายก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปดูใน account Twitter ของน้องสาว แล้วก็พบว่าไอโกะเนี่ยมีติดต่อสื่อสารกับผู้ชายคนหนึ่งที่นางไม่คุ้นชื่อเลยก็คือทาคาฮิโร่พี่ชายก็เลยตัดสินใจกดเข้าไปดูโปรไฟล์ของผู้ชายคนนั้นซึ่งมันมีข้อความพิมพ์หรือปักเอาไว้มีเนื้อความประมาณว่าเราทุกคนเนี่ยต่างถูกบูลลี่อย่างแสนสาหัสอยู่ตลอดเวลามันทำให้ชีวิตและสภาพจิตใจของเราเนี่ยถดถอยทำให้การฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นทางออกเดียวของพวกเขาและผมอยากจะช่วยพวกเขาพร้อมกับ hashtag suicide คือฟังดูก็เหมือนจะเป็นคนดีที่อยากจะช่วยคนอื่นนะแต่ว่าแบบอีดอกโคตร red flagอีกทั้งนะในส่วนของไบโอในโปรไฟล์ของทาคาฮิโร่เนี่ยยังเขียนเอาไว้ว่า I want to die คือฉันอยากตายแล้วก็ a professional at hanging คือแขวนคอเก่งอะไรวะก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปเสิร์ชหา Twitter ของทาคาฮิโร่นะคะหยุดก่อนเพราะนอกจากว่ามันจะไม่น่าพิสมัยแล้วเนี่ยทางรัฐบาลของญี่ปุ่นก็ทำการแบน Twitter นี้ไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาบอกไว้ก่อนสืบไปสืบมาพี่ชายของไอโกะก็ไปเจอทวีตหนึ่งของน้องสาวที่เขียนว่าฉันกำลังมองหาคนที่จะมาตายพร้อมกับฉันและทาคาฮิโร่ก็ส่ง direct message มาหาน้องสาวของเขามีเนื้อความว่ามาตายด้วยกันเถอะซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่น้องสาวของเขาตอบตกลงที่จะไปพบกับทาคาฮิโร่ที่สถานีรถไฟใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของทาคาฮิโร่นั่นเองตำรวจก็เลยเริ่มสืบจากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นและพวกเขาก็พบภาพทาคาฮิโร่เดินอยู่กับไอโกะจริงๆตำรวจจึงตัดสินใจไปดักซุ่มรอทาคาฮิโร่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาและในขณะที่รอเนี่ยก็สอบถามเหล่าเพื่อนบ้านเอาข้อมูลเพิ่มเติมคำให้การของเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าทาคาฮิโร่เป็นคนเงียบๆเป็นคนเก็บตัวชอบไปวนเวียนอยู่แถวจุดทิ้งขยะและห้องของเขาเนี่ยก็จะมีกลิ่นสาบลอยออกมาอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนเลยที่จะร้องเรียนอย่างจริงจังพวกเขามักจะได้ยินเสียงสับเสียงพัดลมเสียงมีดเสียงเลื่อยหรือแม้กระทั่งบางทีก็แอบเห็นทาคาฮิโร่อยู่ในสภาพที่เปื้อนเลือดเดินอยู่ในห้องของตัวเองคือแม่งขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่มีใครแจ้งตำรวจวะคือมันเป็นความไม่ยุ่งกับใครของคนญี่ปุ่นหรอแต่ทั้งหมดทั้งมวลของคำให้การเนี่ยก็ทำให้ตำรวจตัดสินใจที่จะเข้าชาร์จทาคาฮิโร่ทันทีซึ่งทาคาฮิโร่เนี่ยไม่มีท่าทีที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาใดๆคือไม่ตกใจคือนิ่งมากนิ่งแบบ what แถมทาคาฮิโร่ยังพาตำรวจไปดูจุดที่เขาเก็บศพแล้วก็ชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อเอาไว้ด้วยตำรวจพบกับกระดูกกว่า240ชิ้น
แล้วก็อวัยวะต่างๆที่ถูกแช่อยู่ในตู้เย็นหรือกล่องเก็บความเย็นซึ่งพอมาชันสูตรทีหลังแล้วเนี่ยมันรวมได้9คนพอดีเป็นเหยื่อวัยประมาณ 15-26 ปีแน่นอนว่าเจอหลักฐานขนาดนี้ตำรวจก็รวบตัวทาคาฮิโร่ทันทีด้วยข้อหา abandoning bodies ข่าวนี้ดังไปทั่วญี่ปุ่นแล้วก็สร้างความหวาดผวาความกลัวให้กับชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านเมืองซามะและผู้คนก็ต่างเรียกขานอพาร์ตเมนต์ของทาคาฮิโร่ว่า House of Horror หลังจากดำเนินคดีเนี่ยตำรวจก็ได้ข้อสรุปว่าทาคาฮิโร่มีปัญหาทางจิตหรือ mental illness ชัดเจนนี่ดอกทาคาฮิโร่ให้การว่าเขามักจะชอบล่อเหยื่อที่คิดจะฆ่าตัวตายคนที่กำลังมีปัญหาหรือมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอมาที่บ้านของเขาจากนั้นจะเสิร์ฟเหล้าที่ผสมยานอนหลับให้พอเหยื่อหลับเนี่ยเขาจะทำการข่มขืนพวกเธอแล้วก็ฆ่าทิ้งด้วยเหตุผลที่ว่าเขากลัวว่าถ้าเหยื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยจะวิ่งไปแจ้งตำรวจในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศคือถ้ามึงไม่อยากถูกจับเนี่ยมึงก็ไม่ควรก่อคดีตั้งแต่แรกเมื่อตำรวจสอบถามถึงวิธีการฆ่าทาคาฮิโร่ให้การว่าเขามักจะใช้เลื่อยหรือมีดสับแล้วก็ตัดชิ้นส่วนของร่างกายของเหยื่อออกมาเป็นชิ้นๆจากนั้นจะทำการถลกหนังออกจากกระดูกเอาไปใส่ถุงดำรวมกับพวกเครื่องในมัดแล้วเอาไปวางไว้ที่จุดทิ้งขยะประหนึ่งว่าเป็นขยะเปียกทั่วไปส่วนกระดูกเนี่ยเขาจะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือกล่องแช่ความเย็นเพราะว่าเขากลัวว่าคนจะมาเห็นแล้วจะรู้ว่าเป็นกระดูกของมนุษย์เป็นคนแบบการพิพากษาดำเนินมาจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2020 นี้เอง ทาคาฮิโร่ในวัย 30 ปีถูกพิพากษาให้ประหารชีวิตค่ะอีดอกไม่น่าเหลือ โดยทาคาฮิโร่เองเนี่ยก็ให้การยอมรับทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ปฏิเสธที่จะอุทธรณ์ต่อ ก่อนการพิพากษาจะจบลงทาคาฮิโร่ได้ขึ้นกล่าวคำขอโทษต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มาฟังการพิพากษาในวันนั้น เขาบอกว่าเขาต้องขอโทษที่เขาฆ่าเหยื่อบางรายไป ส่วนบางรายเนี่ยเขาไม่รู้สึกเสียใจเลยกลับเสียใจอย่างเดียวที่โดนจับได้เพราะถ้าเขาไม่ถูกจับเขาก็ไม่เสียใจอะไรทั้งนั้นเฮียนี่ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไรอย่าดอกอย่าเชื่อใจใครบนอินเทอร์เน็ตเพราะบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอยากจะเป็นใครก็ได้เราจะสร้าง identity ขึ้นมาใหม่ก็ได้เราจะหลอกใครก็ได้เพราะมันไม่มีใครรู้อ่ะมันอยู่หลังจอแล้วเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าที่เขาพิมพ์ออกมาเนี่ยมันเป็นตัวจริงของเขาหรือว่าเขาแค่แต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็สอดรู้สอดเห็นบ้างก็ได้คือเป็นเพื่อนบ้านแล้วเห็นได้ยินเสียงเลื่อยเห็นเขาเดินเปื้อนเลือดอยู่ในห้องของเขามึงต้องโทรแจ้งใครบ้างคือเข้าใจความเป็นส่วนตัวเข้าใจว่าไม่อยากยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของใครแต่ว่าอันเนี้ยมันเกินขอบเขตของความส่วนตัวแล้วว่าคือมันน่ากลัวมันซัสเปกอะแล้วก็ถ้าเราสอดรู้สอดเห็นบ้างโทรแจ้งตำรวจบ้างเราอาจจะช่วยให้เหยื่อบางรายเนี่ยไม่เสียชีวิตก็ได้นะปะวะและนั่นนะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของฆาตกร Twitter ทาคาฮิโร่ ชิราอิชิ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มีข้อคิดอะไรที่ได้จากเรื่องนี้บ้างนอกจากที่พูดไปแล้วเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆและแน่นอนนะคะถ้ามีเรื่องที่อยากให้พูดในเอพิโซดหน้าๆหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้ส่วนลูกในวันนี้ใช้อะไรไปบ้างลิสต์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะไปดูกันได้ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ subscribe ให้ YouTube แจ้งเตือนในทุกๆการอัปเดตแล้วมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้คือ Fun Fact Friday with ฟ้า